นิทานชาดกเรื่ององคุลิมานพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันในแว่นแคว้นของพระเจ้าประเสนที่โกศลมีโจรชื่อว่าองคุลิมานเป็นคนหยาบช้ามั่นในการฆ่าตีไม่มีความกรุณาในสัตว์ทั้งหลายเขาเข็นฆ่าพวกมนุษย์แล้วเอานิ้วมือร้อยเป็นพวงครั้งนั้นในเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถีครั้นแล้วในเวลาปัจฉาภัตเสด็จกลับจากบิณฑบาตแล้วทรงเก็บเสนาสนะทรงถือบาตรและจีวรเสด็จดำเนินไปตามทางที่องคุลิมานโจรซุ่มอยู่พวกคนเลี้ยงโคพวกคนเลี้ยงปศุสัตว์พวกชาวนาที่เดินมาได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จดำเนินไปตามทางที่องคุลิมานโจรซุ่มอยู่ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่สมณะอย่าเดินไปทางนั้นที่ทางนั้นมีโจรชื่อว่าองคุลิมานเป็นคนหยาบช้าปักใจในการฆ่าตีเขาเข็นฆ่าพวกมนุษย์แล้วเอานิ้วมือร้อยเป็นพวงข้าแต่สมณะพวกบุรุษ10 คนก็ดี20 คนก็ดี30 คนก็ดี40 คนก็ดีย่อมรวมเป็นพวกเดียวกันเดินทางนี้แม้บุรุษผู้นั้นก็ยังถึงความพินาศเพราะมือขององคุลิมานโจรเมื่อคนพวกนั้นกราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคทรงนิ่งได้เสด็จไปแล้วแม้นครั้งที่2แม้นครั้งที่3ก็ยังได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าอย่าได้เดินทางนั้นที่มีโจรชื่อองคุลิมานซุ่มดักอยู่แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังทรงนิ่งและได้เสด็จไปเช่นเคยองคุลิมานโจรได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกลครั้นแล้วเขาได้มีความดำริว่าน่าอัศจรรย์จริงหนอไม่เคยมีเลยพวกบุรุษ10 คนก็ดี20 คนก็ดี30 คนก็ดี40 คนก็ดีก็ยังต้องรวมเป็นพวกเดียวกันเดินทางนี้แม้บุรุษพวกนั้นก็ยังถึงความพินาศเพราะมือเราก็สมณะนี้ผู้เดียวไม่มีเพื่อนชะลอยจะมาข่มเราถ้ากระไรเราพึงปรุงสมณะเสียจากชีวิตเถิดครั้งนั้นองคุลิมานโจรถือดาบและโล่ผูกสอดแล่นธนูติดตามพระผู้มีพระภาคไปทางด้านหลังครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงบันดาลอิทธิฤทธิ์โดยให้องคุลิมานโจรถึงจะวิ่งสุดกำลังก็ไม่อาจทันพระผู้มีพระภาคผู้เสด็จไปตามปกติครั้งนั้นองคุลิมานโจรได้มีความดำริว่าน่าอัศจรรย์จริงหนอไม่เคยมีเลยด้วยว่าเมื่อก่อนแม้นช้างกำลังวิ่งม้ากำลังวิ่งเนื้อกำลังวิ่งเราก็ยังวิ่งตามจับได้แต่ว่าเราวิ่งจนสุดกำลังยังไม่อาจทันสมณะนี้ซึ่งเดินไปตามปกติดังนี้จึงหยุดยืนกล่าวกับผู้มีพระภาคว่าจงหยุดก่อนสมณะจงหยุดก่อนสมณะพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเราหยุดแล้วองคุลิมานท่านเล่าจงหยุดเถิดครั้งนั้นองคุลิมานโจรดำริว่าสมณะสากยบุตรเหล่านั้นมักเป็นคนพูดจริงมีปฏิญาจริงแต่สมณะรูปนี้เดินไปอยู่กับพูดว่าเราหยุดแล้วองคุลิมานท่านเล่าจงหยุดเถิดถ้ากระไรเราพึงถามสมณะรูปนี้เถิดครั้งนั้น
องคุลิมานโจรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาความว่า ดูก่อนสมณะท่านกำลังเดินไปยังกล่าวว่าเราหยุดแล้วและท่านยังไม่หยุดยังกล่าวกับข้าพเจ้าผู้หยุดแล้วว่าไม่หยุดดูก่อนสมณะข้าพเจ้าขอถามเนื้อความนี้กับท่านหยุดแล้วเป็นอย่างไรข้าพเจ้ายังไม่หยุดแล้วเป็นอย่างไรพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนองคุลิมานเราวางอาชญาในสรรพสัตว์ได้แล้วจึงชื่อว่าหยุดแล้วในการทุกเมื่อส่วนท่านไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราจึงหยุดแล้วท่านยังไม่หยุดองคุลิมานโจรทูลถามว่าดูก่อนสมณะท่านอันเทวดามนุษย์บูชาแล้วแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่มาถึงป่าใหญ่เพื่อจะสงเคราะห์ข้าพเจ้าสิ้นกาลนานหนอข้าพเจ้านั้นจักประพฤติละบาปเพราะฟังคาถาอันประกอบด้วยธรรมของท่านองคุลิมานโจรกล่าวดังนี้แล้วได้ทิ้งดาบและอาวุธลงในเหวลึกมีหน้าผาชันองคุลิมานโจรได้ถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระสุคตแล้วได้ทูลขอบรรพชากับพระสุคตณที่นั้นเองก็แลพระพุทธเจ้าผู้ทรงประกอบด้วยพระกรุณาทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เป็นศาสดาของโลกกับทั้งเทวโลกได้ตรัสกับองคุลิมานโจรในเวลานั้นว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดอันนี้แหละเป็นภิกษุภาวะขององคุลิมานโจรนั้นดังนี้ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคมีพระองคุลิมานเป็นปัจฉาสมณะเสด็จจาริกไปทางพระนครสาวัตถีเสด็จจาริกไปโดยลำดับเสด็จถึงพระนครสาวัตถีแล้ว